หลังคดีปล้นที่หาดหยงชางในสำนวนระบุว่าเงินที่เกี่ยวข้องไหลไปถึงเขื่อนเจียงไหวคืนก่อนออกจากวังเซียวจงหมิงเรียกข้าเข้าเฝ้าขณะป่วยมอบจดหมายแล้วกับป้ายกให้สั่งให้ท่านชุยลงใต้ลับๆในฐานะผู้แทนพระองค์ตรวจสอบเงินซ่อมเขื่อนที่ถูกยักยอกและถอนรากเครือข่ายไทเฮาในเจียงหนานฝ่าบาทลมเย็นแล้วกลับเถอะพะยะค่ะเขาให้เวลาข้าแค่3 เดือนเพราะร่างกายเขาคงทนไม่ถึงปีเซียวเจิ้งหมิงรอข้ากลับมาข้าปลอมตัวเป็นพ่อค้ายาแซ่เสินทันทีพาสาวใช้สู้ซินไปด้วยพร้อมกับชุยเหิงรองเจ้ากรมคลังที่รับราชองค์การตรวจราชการมุ่งหน้าเจียงไหวฝ่าบาทรีบกลับวังเถอะพะยะค่ะแม้มีเวลาเพียง3 เดือนข้าก็จะใช้มันร่วมฝากความร้อนเลือดกับผู้คนเป้าหมายแรกของการเดินทางคือหยางโจวแต่ข้าคิดว่าควรไปพื้นที่เสียหายหนักที่สุดและมีพิรุธมากที่สุดคืออำเภอเจียงตูข้าไม่ไปหยุดก่อนน้องชายเจ็บเท้าหรือขอบคุณคุณชายขอบคุณคุณชายพี่สะใภ้ลุกขึ้นเถอะพวกท่านจะไปไหนกันจะไปไหนได้ล่ะบ้านถูกน้ำท่วมเรือนก็พังทางการบอกจะซ่อมเขื่อนเก็บเงินเราไปหลายรอบสุดท้ายเขื่อนก็แตกอยู่ดีบ้านก็ไม่เหลือลำบากจริงๆเลยคิดจะขึ้นเหนือไปพึ่งญาติทางการเก็บเงินกี่ครั้งบอกว่าเป็นเงินซ่อมเขื่อนยังให้พวกเราค้างจ่ายอีกพี่น้อง6 คนถูกเรียกเก็บไม่หยุดแต่เขื่อนนั่นใช้เงินตั้งมากก็ยังช่วยพ่อข้าไม่ได้นี่เจ็บตรงไหนเอาเงินนี่ไปซื้อรองเท้าให้เด็กแล้วก็ซื้อของกินรับไม่ได้หรอกเจ้าค่ะรับไว้เถอะดูแลเด็กให้ดีวันหน้าสร้างบ้านใหม่ได้ก็ยังเริ่มใหม่ได้ที่คนเมื่อกี้พูดตรงกับข่าวที่เรารู้จากกองทัพปัญหาบัญชีที่เจอก่อนหน้าคงเป็นแค่ผิวเผิน
ท้องถิ่นเก็บเพิ่มเป็นชั้นๆชาวบ้านแบกรับไม่ไหวเจ้าเต๋อชางเกี่ยวพันใกล้ชิดกับหลิวปิงเหรินเจ้าเมืองหยางโจวหลิวปิงเหรินต้องจับตาข้ารู้ดังนั้นเราจะไม่เข้าเมืองหยางโจวโดยตรงจุดแรกที่เกิดเรื่องคือช่วงเจียงตูไปที่เกิดเหตุในอำเภอเจียงตูก่อนที่นั่นเสียหายหนักข้าต้องเห็นกับตาแต่ผู้ว่าการเจียงตูสนิทกับหลิวปิงเหรินที่นั่นคงเพราะอย่างนี้แหละยิ่งต้องไปท่านชุยเรามาหาความจริงและช่วยซ่อมเขื่อนไม่ใช่มาเป็นแขกถ้าทุกอย่างเดินตามทางที่เขาจัดไว้สิ่งที่เราเห็นก็มีแต่สิ่งที่เขาอยากให้เห็นท่านพูดถูกข้าน้อยคิดตื้นไปเปลี่ยนทางไปเจียงตูเจ้าเต๋อชางเกี่ยวพันใกล้ชิดกับหลิวปิงเหรินนิสัยโอ้อวดชอบสุรานารีสู้ซินท่านเซินตั้งแต่วันนี้เรียกข้าว่าคุณชายจำไว้เราเป็นเจ้าของร้านยาจิ้นซือถังจากเมืองหลวงกับลูกจ้างได้ยินว่าเจียงหวายเกิดน้ำท่วมต้องใช้ยาเลยมาขายยาแล้วดูตลาดไปด้วยเจ้าค่ะคุณชายแต่คุณชายเราขายยาจริงหรือเจ้ากะยาในนี้พอใช้ยามฉุกเฉินอีกอย่างบางครั้งรักษาคนช่วยคนก็คือทางที่ดีที่สุดทุกท่านเชิญตามข้ามามีคนแอบพูดถึงว่าราว1 เดือนก่อนเหมือนมีเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังจากตึกเล็กลับตาหลังที่ว่าการอำเภอแต่ช่วงนี้เงียบไปแล้วกงกินขนาดนี้ฟ้าดินไม่อาจทนพรุ่งนี้เราท่านเซินมีข่าวของอาจารย์ฉีแล้วอาจารย์ข้าอยู่ที่ไหนหลังน้ำท่วมปีก่อนอาจารย์ฉีร่วมกับบัณฑิตท้องถิ่นยื่นฎีกาเปิดโปงปัญหาเขื่อนจึงล่วงเกินผู้ใหญ่ถูกใส่ความขังในคุกหยางโจว4 เดือนแล้วคุณหนูจิ้งจือจะไปร้องทุกข์ก็ถูกเชิญไปดูแลที่ว่าการแท้จริงคือกับตัวไม่มีข่าวเลยบ้านเก่าและสำนักศึกษาสกุลฉีมีคนเฝ้าแน่นหนาหลิวปิงเหรินเจ้าเต๋อชางดีมากท่านชุยอาจารย์ท่านใจกล้าน่านับถือน่าเลื่อมใสจริงๆตอนนี้ข่าวถูกตัดคุณหนูจิ้งจือเป็นตายไม่รู้ท่านเซินข้าน้อยมีเรื่องไม่สมควรขอบุญคุณอาจารย์หนักดังเขาศิษย์น้องมีภัยข้าไม่มีทางนิ่งดูดายขอท่านอนุญาตให้ข้าระหว่างจัดการคดีนี้หาทางสืบที่อยู่ของอาจารย์กับศิษย์น้องนี่เป็นเรื่องส่วนตัวข้าน้อยจะไม่เอาเรื่องส่วนตัวบนงานหลวงท่านชุยพูดผิดแล้วอาจารย์ท่านติดคุกเพราะเปิดโปงทุจริตเขื่อนคุณหนูจิ้งจือจึงถูกกักตัวนี่จะเป็นเรื่องส่วนตัวได้อย่างไร
นี่ต่างหากคือหัวใจของคดี หากได้คำให้การของอาจารย์ฉีก็จะเป็นจุดพลิกเกมโค่นอีกฝ่าย เรื่องหลวงเรื่องส่วนตัวรวมเป็นเรื่องเดียวแล้ว เราช่วยกันหาทาง ขอบคุณท่านเซิน เรื่องเร่งด่วนตอนนี้ คือต้องยืนยันที่คุมขังแน่ชัดของอาจารย์ฉีกับคุณหนูจิ้งจือรวมถึงความปลอดภัย แล้วหาทางส่งข่าวพี่เฉินอู่เจ้าว่าคุณหนูจิ้งจืออาจถูกย้ายไปเฝ้า ไม่เหมือนคุกทั่วไป น่าจะเป็นทหารส่วนตัวหรือคนคุ้มกันของพวกมัน พวกโจรใจฝ่อกลัวคนมาช่วย ยิ่งกลัวอาจารย์ฉีเปิดโปงความผิดในคุก ท่านเซินพรุ่งนี้ข้าจะไปเพิงผู้ประสบภัย นอกจากดูความเป็นอยู่ชาวบ้าน จะลองคุยกับคนหนีภัยจากอำเภอชิงเหอ อาจได้ข่าวที่ชัดขึ้นดีข้าจะไปพบเฒ่าแก่โจแห่งหุยชุนถัง เขาเป็นคนวงการยาในพื้นที่ข่าวไว อาจอ้อมถามได้ เรื่องทางการคุมผู้ต้องขัง หรือที่ลับ เราแยกกันทำงาน ระวังตัวให้มาก ไม่ทราบท่านผู้เฒ่าบ้านเดิมอยู่ที่ใด ข้าน้อย เป็นคนอำเภอชิงเหอ ได้ยินว่าชิงเหอมีท่านฉีผู้ยิ่งใหญ่ฮ่าฮ่าท่านฉีเป็นคนดี ทั้งหมดเป็นเพราะทางการนรกนั่น ท่านฉีถูกจับกลับเข้าคุกระหว่างทางไปร้องทุกข์ที่หยางโจวคุณหนูจิ้งจือเคยคิดจะขึ้นเมืองหลวง ยังไม่ทันพ้นเขต ก็ถูกเชิญกลับไปแล้ว ได้ยินว่าตอนนี้สกุลฉีถูกจับตาทั้งหมด ได้ยินว่าลานนี้เป็นตลาดมืด พวกมันผูกขาดยาชั้นดีไว้มากมายจริงๆ ไม่รู้ว่าวางแผนอะไรกันอยู่ หุยชุนถังสุดโทรมขนาดนี้แล้ว เฒ่าแก่โจใจดีจริง ร้านตัวเองเป็นแบบนี้ยังห่วงผู้ประสบภัย หมอและบัณฑิตที่มีใจแบบนี้ ทุกวันนี้หาได้น้อยแล้ว ได้ยินว่าอำเภอท่านเคยมีท่านฉีชุนชิว เปิดสำนักเรียนฟรี ยิ่งน่านับถือ ท่านก็รู้จักท่านฉีหรือ ได้ยินชื่อมานานเล่าเรื่องท่านฉีให้ข้าฟังได้ไหม ในเมื่อท่านเป็นคนนอก และไม่ใช่พวกเดียวกับขุนนางพวกนั้น ข้าน้อยขอพูดสักคำ ท่านฉีประสบเคราะห์เพราะพูดความจริงแทนชาวบ้าน ถึงได้เจอภัย สำนักหมิงหลี่นั่น เด็กยากจนตั้งเท่าไรได้อ่านเขียนที่นั่น ได้รู้หลักธรรมเนียม เขาพูดความจริงอะไร จะอะไรเสียอีก เขื่อนมันผุ เสบียงก็หาย ยาก็ปลอม ท่านฉีรวมกับผู้เฒ่าผู้แก่10 กว่าคน จะยื่นฎีกา ผลก็คือฎีกายังไม่ทันออกจากหยางโจวคนก็เข้าคุกแล้ว บ้านของคนที่นำเรื่องล้วนเดือดร้อน ร้านค้าถูกหาเรื่อง งานการถูกขัดขวาง ท่านฉีแข็งที่สุด เลยเจ็บหนักที่สุด แล้วครอบครัวเขาเล่า ฮู้หยินชี้จากไปนานแล้ว เหลือลูกสาวคนเดียวรู้หนังสือมีมารยาท หลังท่านฉีติดคุก คุณหนูจิ้งจือคิดไปเมืองหลวงร้องฎีกาต่อจักรพรรดิ ยังไม่ทันพ้นเขตชิงเหอ ก็ถูกคนที่ว่าการเชิญกลับไป บอกว่าจะคุ้มครองนาง กลัวถูกพวกก่อจลาจลทำร้าย แต่คุ้มครองแล้วก็ไม่เคยเห็นนางออกมาอีก บ้านเก่าสกุลฉีมีคนเฝ้าตลอด ไม่ให้ใครเข้าใกล้ เกรงว่าจะไม่ดีแล้ว
ก่อนหน้านี้เหมือนมีคนเห็นรถมาออกจากประตูหลังสกุลฉีตอนกลางคืนมาทางเจียงตูไม่รู้ว่าเป็นคุณหนูจิ้งจือหรือไม่เรื่องเช่นนี้ก็มีหรือไร้กฎหมายจริงๆเท่าแก่โจคำพูดเหล่านี้พอออกจากประตูนี้ข้าไม่เคยได้ยินข้ารู้ท่านเซินเป็นคนมีเมตตาแต่บางเรื่องไม่รู้เสียยังดีกว่าเจียงตูชิงเหอจนถึงหยางโจวทั้งหมดน้ำลึกเกินไปขายยาเสร็จแล้วรีบออกจากที่วุ่นวายนี่เถอะตลาดมืดเรือนหลังที่ว่าการอำเภอเจียงตูถ้าสิทธิ์น้องถูกย้ายมาที่เจียงตูจริงนางน่าจะถูกขังที่ไหนบ้านส่วนตัวของเจ้าเต๋อชางหรือลานตลาดมืดนั่นหรือที่ลับยิ่งกว่านั้นพรุ่งนี้เจ้าเต๋อชางจะไปจุ้ยเซียนโหลนี่คือโอกาสของเราถ้าหาทางล้วงจากเขาหรือคนข้างตัวได้ว่าขังไว้ที่ไหนหรือถึงขั้นได้หลักฐานชัดเจนเราจะช่วยท่านฉีและคุณหนูจิ้งจือได้มั่นใจขึ้นพร้อมกันนั้นนี่ก็เป็นกุญแจของคดียาที่ถูกยักยอกน่าจะเสี่ยงมากย่อมมีความเสี่ยงแต่ข้าห่วงความปลอดภัยของอาจารย์กับศิษย์น้องมากกว่าพวกเขาอยู่ในคุกอยู่ในมือคนอื่นช้าไปวันหนึ่งก็อันตรายขึ้นอีกส่วนลิ้วปิงเหรินกับเจ้าเต๋อชางคุมเข้มขนาดนี้จะคิดฆ่าปิดปากหรือไม่โดยเฉพาะอาจารย์เขารู้มากเกินไปอาจารย์ฉีเป็นบัณฑิตมีชื่อมีความหวังในท้องถิ่นพวกหลิวปิงเหรินใส่ความขังเขาได้แต่ถ้าฆ่าเขาโดยพลการหากเรื่องแตกจะเป็นโทษมหันต์ข้าคิดว่าพวกมันน่าจะขังเขาไว้เรื่อยๆให้เขาปิดปากหรือรอเรื่องซาแล้วหาข้ออ้างจัดการทีหลังคุณหนูจิ้งจือเป็นหญิงและเป็นลูกสาวคนเดียวของท่านฉีคุมตัวนางไว้ก็ใช้ข่มขู่ท่านฉีได้และกันไม่ให้คนสกุลฉีไปร้องเรียนดังนั้นช่วงสั้นๆพวกเขาน่าจะยังไม่ถึงตายแต่สภาพคงลำบากมากเรื่องเร่งด่วนคือต้องทำสองทางคุกต้องสืบตลาดมืดกับที่ขังที่เป็นไปได้ก็ต้องตรวจแต่ต้องจัดลำดับก่อนหลังและห้ามแบกย่าให้งูตื่นข้ามีความคิดหนึ่งเชิญท่านเสินพูดพรุ่งนี้ข้าจะจัดรักษาคนฟรีอ้างว่าต้องใช้ยาและคนช่วยมากให้เท่าแก่โจแนะนำลองติดต่อคนหลายกลุ่มในพื้นที่โดยเฉพาะคนที่เข้าออกคุกหรือส่งของตามเรือนลับได้เช่นยามตีบอกเวลาคนส่งของแม่ครัวหรือหญิงแก่คนพวกนี้ข่าวไว้ที่สุดอาจเจอร่องรอยบางอย่างขณะเดียวกันก็รักษาคนต่อทั้งช่วยคนได้ทั้งสร้างความไว้ใจในหมู่ผู้ประสบภัยอาจได้เบาะแสที่ชัดกว่าจากคนชิงเหอที่หนีภัยมาส่วนจุ้ยเซียนโหลไม่เพียงต้องฟังคำของเจ้าเต๋อชางถ้าเป็นไปได้ควรได้ของประจำตัวบางอย่างของเขาหรือรู้ที่เขาอาจขังคนไว้เรื่องนี้ต้องระวังอย่างยิ่งพลาดเมื่อไรผลลัพธ์จะเลวร้ายเกินคิดท่านเสินคิดรอบคอบเรื่องจุ้ยเซียนโหลข้าจะพาเฉินอู่ไปเองเขาฝีมือดีหัวไวด้วยส่วนเรื่องสืบข่าวท่านเสินต้องลงตลาดให้ซูซินกับองครักษ์อีกคนตามติดไว้ระวังให้มากท่านเซินชุยเหิงขอแทนอาจารย์และศิษย์น้องขอบคุณท่านบุญคุณนี้ชุยเหิงจะไม่ลืมตลอดชีวิตท่านชุยตอนนี้เราร่วมหัวจมท้ายกันช่วยท่านฉีออกมาไม่ใช่เพื่อท่านเท่านั้นแต่เพื่อชาวบ้านที่ถูกใส่ร้ายที่นี่เพื่อความยุติธรรมใต้ฟ้าลงมือเต็มที่เถอะฝ่าบาทยังรอพวกเราอยู่ในเมืองหลวงการมาเจียงไหวครั้งนี้ซับซ้อนกว่าที่คิดมากไม่เพียงต้องสู้กับขุนนางโกงที่เห็นหน้ายังต้องฝ่าหมอกหนาตามหาและช่วยสองพ่อลูกที่ถูกความมืดกลืนกินทางข้างหน้าอันตรายแต่ต้องเดินต่อไป
ทุกท่านหยางโจวมีท่านหลิวคุมอยู่ฟ้าถล่มลงมาไม่ได้หรอกข้าวของเจียงไหวนี้เคยกินอย่างไรก็ยังกินอย่างนั้นคนที่มาจากเมืองหลวงพวกนั้นก็แค่มาเดินพิธีเอาผลงานนิดหน่อยเฝ้าประตูไว้โอ้ยโอ้ยระวังระวังขออภัยขอรับท่านขุนนางใส่หัวไปทำงานประสาอะไรไปให้พ้นอย่าให้ข้าเห็นหน้าอีกเกิดอะไรขึ้นหรือด้วยตั๋วจำนำนี้คนอาจถูกขังที่หลังโรงรับจำนำติงจี้ตรงกับข่าวตลาดที่ข้าได้มาหลายจุดถ้าอย่างนั้นช้าไม่ได้เข้าไปตรวจหลังโรงรับจำนำติงจี้พวกเจ้าสังเกตไหมวันที่คุณชายมาถึงเจียงตูโม่อวีอาศัยตรวจคดีดูทางสำคัญในเมืองแล้วโรงรับจำนำติงจี้หน้าร้านหลังเป็นเรือนหลังลานมีเรือนปีกตะวันออกแยกต่างหาก3 ชั้นกำแพงสูงบนกำแพงมีเศษกระเบื้องประตูลานปิดแน่นกลางวันเห็นยาม2 คนเฝ้ากลางคืนเพิ่มเป็น4 คนล้วนมีดาบหลังเรือนติดตรอกริมน้ำมีคนซุ่มชั้น2โรงสุราด้านตะวันตกมองเห็นบางส่วนของเรือนปีกตะวันออกเมื่อวานเห็นสาวใช้ถือหม้อยาเข้าออกปีกตะวันออกห้องที่2ทำได้ดีถ้าข้าจะเข้าเรือนนั้นเพื่อพบคนที่อาจถูกขังมีวิธีที่ปลอดภัยกว่านี้ไหมบุกเข้าไปยากอาจทำตัวประกันบาดเจ็บถ้าให้หมอเข้าไปตรวจอาจเป็นทางเจ้าเต๋อชางเป็นตัวการป้ายหยกนี้อาจเป็นของยืนยันตัวเขาของชิ้นนี้อาจเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แต่เสี่ยงเกินไปงั้นก็ล่อให้เจ้าเต๋อชางมาหาเองข้าจะปล่อยข่าวว่าคนป่วยในลานหลังอาการหนักขึ้นให้ข่าวไปถึงหูเจ้าเต๋อชางถ้าพวกฉีเชิญคุณชายเข้าไปข้ากับโมวี่จะตามไปคนละทางคนหนึ่งถือกล่องยาออกหน้าอีกคนคอยรับมือข้างนอกองครักษ์ที่เหลือซุ่มตามทางรอบโรงรับจำนำให้ถอยได้ปลอดภัยได้ยินไหมท่านเสิร์นจากเมืองหลวงได้ยินว่าท่านเสิร์นเชี่ยวชาญโรคยากแบ่งเป็น3 ทางพรุ่งนี้ยามจื่อเริ่มลงมือคุณชายต้องระวังตัวความปลอดภัยของคุณชายต้องมาก่อนขอรับท่านเสิร์นอยู่ไหมท่านคือท่านเสิร์นท่านแพทย์เก่งกาจเชิญไปกับข้าสักเที่ยวนายท่านของข้าร้อนใจยิ่งนักก็ได้หมอต้องมีเมตตาชิงซวงไปกับข้าขอรับคุณชายคุณหนูชี้ใช่ไหมช่วยเหิงให้พวกเรามาบิดาท่านอยู่ที่คุมขังตอนนี้ยังปลอดภัยพวกเราจะหาทางพาท่านออกไปขอบคุณท่านเสิร์นขอบคุณคุณหนูชี้ยังพอไหวใจยังไม่เปลี่ยนยาม4 มุมเรือนผลัดกันตรวจทุกครึ่งชั่วยามโคนกำแพงหลังลานมีร่องระบายน้ำคนน่าจะคลานผ่านได้ท่านชุยพาเฉินอู่กับองครักษ์คนหนึ่งลอกเข้าทางร่องน้
จัดการยามฝั่งนั้นชิงสวงโมวีพวกเจ้าจัดการคนซุ่มบนหลังคาจากด้านนอกสร้างความวุ่นวายและคุมประตูลานจำไว้เป้าหมายแรกคือช่วยคนออกมาให้ปลอดภัยท่านเสินบอกว่าสิทธิ์พี่จะลงมือคืนนี้ฟ้าแห้งลมแรงระวังไฟเทียนท่านชุยพวกเขาวางแผนไว้แล้วในลานมียามกี่คนบนกำแพงมีคนซุ่มเสียงอะไรคนซุ่มมอบให้เจ้าไอ้โจรั่วท่านชุยถูกพบแล้วรีบช่วยเบนความสนใจท่านมีจุดที่ย้ายได้ข้าลงไปดูเองมีทางลับคนอื่นเฝ้าระวังเจ้าสองคนตามข้าลงไปเป็นเสียงเจ้าเต๋อชางยังมีผู้หญิงร้องให้ด้วยตามข้ามาดูจังหวะแล้วลงมือไม่รู้ท่านชุยจะสำเร็จไหมพี่ดูสิว่าข้าจะตีเจ้าตายไหมเจ้าเป็นชุยเหิงเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรตั้งคุกส่วนตัวลักพาและย่ำยีหญิงชาวบ้านเจ้าควรรับโทษอะไรชุยเหิงเจ้าใส่ร้ายข้าพี่เขยข้าคือเจ้าเมืองหลิวเจ้ากล้าแต่ข้าหรือข้าก็จะใช้อำนาจตัดสินที่ฝ่าบาทประทานให้พวกเรามาช่วยพวกเจ้าไว้ชีวิตค่าเงินค่าให้หมดข้ารู้ความลับของหลิวปิงเหรินพูดมาอาจารย์ฉีชุนชิวอยู่ที่ไหนตอนนี้เป็นอย่างไรอยู่คุกน้ำดำกุญแจข้างบนมีกำลังคนใหญ่เข้ามามีคนส่งข่าวให้ท่านถอยทางร่องน้ำต้องถอยทางร่องน้ำเดี๋ยวนี้ทางออกเดิมอาจถูกจับตาแล้วไปทางร่องน้ำจนอู่เปิดทางชิงซวงคุ้มกันหญิงเหล่านี้กับจิ้งจือฆ่ารั้งท้ายหรือคุ้มกันหญิงเหล่านี้กับจิ้งจือฆ่ารั้งท้ายพี่เหิงพวกท่านเอาบัญชีกับไอ้ขุนนางชั่วไปก่อนข้าจะล่อทหารไล่ตามเองคนค้นถอยไปแล้วส่งสัญญาณให้พี่น้องอื่นมารับจิ้งจือและแจ้งท่านเสินว่าเราปลอดภัยต้องเปลี่ยนจุดนัดพบปวดหัวจังเจ้าฟื้นแล้วกระดูกไม่หักแค่เคล็ดนิดหน่อยเจอข้าถือว่าเจ้าดวงดีขอบคุณท่านผู้เฒ่าที่นี่คือศาลเจ้าหลักเมืองเก่านอกเมืองตะวันตกแม่หนูเจ้าไม่เหมือนโจรทำไมถึงถูกทหารไล่ท่านผู้เฒ่าพูดเล่นแล้วข้าแค่คนเคราะห์ร้ายที่ไปพึ่งญาติไม่สำเร็จทุกวันนี้คนที่ถูกทางการไล่ก็ไม่ใช่คนเลวเสมอไปท่านเจ้าพอจะช่วยส่งข่าวให้ข้าได้ไหมเข้าเมืองส่งให้ใครใต้ก้อนอิฐที่3หลังศาลเจ้าที่ดินฝั่งตะวันออกรออยู่ที่นี่อย่าวิ่งไปไหนข้าไปหาอูเจียกลับมายังไม่มีข่าวจิ้งจือเป็นข้าไร้ประโยชน์
ท่านชุยเรื่องด่วนคือรู้สภาพของจิ้งจือหาเจอแล้วค่อยตัดสินก้าวต่อไปสิ่งเหล่านี้พิสูจน์พอแล้วว่าเงินระหว่างเจ้าเต๋อชางกับหลิวปิงเหรินคือหลักฐานแน่นหนาท่านมีข่าวจากชายชราคนหนึ่งเป็นจิ้งจือนางยังมีชีวิตแม้มีคราบเลือดแต่ยังส่งข้อความได้ชัดคงไม่เป็นอะไรมากนอกคฤหาสน์มีคนกลุ่มหนึ่งมาเหมือนทหารจากเมืองถือหมายค้นมาชิงสวงโมวี่พาท่านชุยกับพยานออกทางลับหลังเรือนเฉินอู่ให้คนของเจ้าแกล้งรับมือไปเสวียนชีซ่อนเจ้าเต๋อชางไว้ในห้องใต้ดินให้หญิงลานหลังพูดตรงกันเป็นคนที่ข้าซื้อมาข้าขออยู่คุ้มกันท่านเซินหากมีอะไรผิดปกติเจ้าอยากให้ข้าตายหรือข้าจะฆ่ากลับเองวางใจข้ารู้ขอบเขตรีบไปผู้ใดเป็นเจ้าของที่นี่ข้าน้อยเซินเจเวียไม่ทราบใต้เท้ามีธุระใดเคยเห็นพวกโจรกลุ่มหนึ่งหรือไม่โดยเฉพาะหญิงที่ถูกลักพาหญิงถูกลักพาหรือไม่เคยได้ยินพวกเราเป็นเพียงพ่อค้ายาธรรมดารบกวนแล้ววันนี้ไม่สงบคุณชายอยู่แต่ในเรือนจะดีกว่าหวุดหวิดจริงอันตรายยังไม่ผ่านที่นี่อยู่ต่อไม่ได้ให้ฉันอู่กับเสวียนชีเตรียมถอนทางลับหลังค่ำไปจุด3พบกับท่านชุยเจ้าเต๋อชางต้องพาไปด้วยส่วนหญิงเหล่านั้นใครอยากไปก็พาไปใครไม่ไปให้เงินพอแล้วปล่อยไปเจ้าเต๋อชางพูดมาหลิวปิงเหรินทำอะไรในเจียงไหวกันแน่ท่านชุยข้าไม่รู้ว่าท่านพูดอะไรเรื่องติงจี้เป็นคนข้างล่างทำมั่วชี้ชุนชิวใส่ร้ายโรงรับจำนำติงจี้วันที่7 เดือน 3 ปีเทียนโย่ที่12รับเงินทำบุญจากจวนหลิวแห่งหยางโจวเงินแท่ง 5,000 ตำลึงกุญแจหัวสัตว์ที่เอวท่านเจ้าเปิดช่องลับในคลังหมายเลขปิ่งเอาบัญชีจริงมาทำปลอมก็ยังปลอมอยู่ดีหลิวปิงเหรินปกป้องเจ้าไม่ได้แล้ววันนี้หวังปี้ไปไร่นาไปช่วยเจ้าหรือไปฆ่าปิดปากร่วมมือกับเราเล่าทุกอย่างมาอาจรักษาครอบครัวเจ้าให้ปลอดภัยถึงขั้นลบล้างความผิดด้วยความชอบข้าจะพูดทุกอย่างหลิวปิงเหรินยังเป็นหัวหน้าสาขาเฉาพังในเจียงไหวเขาใช้อำนาจคุ้มกันธุรกิจสกปรกพวกนั้นชี้ชุนชิวอยากตรวจบัญชีเขื่อนเกือบขุดเรื่องเก่าชิงเจียงเอี้ยนออกมาเขื่อนแตกนั่นมีคนทำเพื่อปิดบังเหมืองเงินลับที่ตั้งเหมืองเกี่ยวกับซากโบราณสมัยราชวงศ์ก่อนเล่ากันว่าเกี่ยวกับสมบัติใหญ่และความลับหวงสือหลิวปิงเหรินยังมีพรรคพวกใดในหยางโจวติดต่อกันอย่างไรรองเจ้าเมืองถงจือนพพิราบสื่อสารกองคาราวานถูเชี่ยนมือผีเฉิงซานคือใครหัวหน้าชันสูตรเก่าคนนั้นพบความผิดปกติจากศพที่ชิงเจียงเอี้ยนเลยถูกปลดและตีจนพิการท่านชุยตอนนี้พยานหลักฐานครบแล้วเราควรจับหลิวปิงเหรินทันทีหรือไม่เรามีกำลังน้อยอีกฝ่ายรากลึกยังระดมกำลังหูยาได้หากเขาจนตรอกกัดกลับว่าเราปลอมตัวและทำลายหลักฐานหรือให้เราถูกโจรฆ่าก็ไม่มีใครแก้ต่างชิงซวงติดต่อพี่น้องที่เหลือจับตาหวังปี้ตามหาเฉิงซานโม่อวีพาคนเข้าเมืองหยางโจวกระจายข่าวความผิดของเจ้าและหลิวในตลาดให้รายละเอียดสมจริงข้าจะรวบรวมจดหมายลับกับหลักฐานส่งเมืองหลวงแยกเบาะแสชิงเจียงเอี้ยนและเหมืองลับออกมาขอฝ่าบาทตรวจสอบลับๆหลิวปิงเหรินต้องตามหาเจ้าเต๋อชางเพื่อฆ่าปิดปากขอความช่วยเหลือจากนายในเมืองหลวงและอาจกัดกลับกล่าวหาว่าเราก่อเรื่องในถ้ำเราต้องชิงลงมือก่อนเขาท่านขอรับบัญชีจริงหายไปแล้วไอ้พวกไร้ค่าขุดดิน3 ชื่อก็ต้องหาให้เจอบอกถูเชียนข้าผิดยังดีกว่าปล่อยรอดส่งจดหมายด่วนที่สุดไปเมืองหลวงพายุกำลังมาฟ้าของเจียงไหวคงต้องพลิกเสียแล้วเขื่อนเจียงไหวแตกเป็นฝีมือคนชีวิต30,000 คน
ถูกใช้ปิดบังการลักขุดเหมืองเงินนี่คือหลักฐานที่ข้าเก็บตอนเป็นผู้ชันสูตรทั้งหมดอยู่ที่นี่ขอคุณหนูชี้ทวงความยุติธรรมให้วิญญาณ30,000 ดวงท่านเฉินวางใจข้าจะส่งสิ่งนี้ถึงมือท่านผู้แทนพระองค์ให้ได้ทางไปเมืองหลวงไกลและลำบากอันตรายรอบด้านหลิวปิงเหรินต้องวางสายตาตามทางสำคัญแน่ชิงซวงเลือกพี่น้องคนหนึ่งปลอมเป็นพ่อค้าลงใต้ไปพึ่งญาติเดินสวนทางอ้อมทางเลี่ยงด่านและเมืองคุณชายต่อให้ฝ่าบาทได้รับจดหมายลับเร็วสุดก็ต้อง10 กว่าวันส่งเร็วสุดก็ต้อง10 กว่าวันสิ่งที่หลิวปิงเหรินกลัวที่สุดคือเจ้าเต๋อชางคายความลับชิงเจียงเอี้ยนเราจะให้โอกาสเขาที่ดูเหมือนจะจับพวกเราได้หมดและยังต้องทำ2 ทางในเมืองหยางโจวอีกด้านหนึ่งสร้างเรื่องให้หลิวปิงเหรินค่อยเขตัดหางแล้วเก็บกวาดให้สะอาดเจ้าเต๋อชางเคยอยู่ที่ชิงเจียงเอี้ยนเก่าท่านเฉิงป้ายแบบนั้นท่านเคยเห็นที่อื่นไหมเงินบริจาคที่พวกเราจ่ายไหลเข้ากระเป๋าขุนนางบางคนในเมืองหยางโจวหมดที่หานเฉิงป๋อมีหลักฐานชิงเจียงเอี้ยนที่นี่อยู่ต่อไม่ได้เรารีบไปได้มีขี้เท่าไหร่แล้วก็นี่มีซุ่มโจมตีอะไรนะไอสารเลวยังไม่เคยมีใครหนีจากมือถูเชียนได้กลับปล่อยให้พวกมันจับหวังปี้ไปรายงานหัวหน้าถูเชียนจับหวังปี้ได้แล้วฝ่ายเราตาย2 คนบาดเจ็บหนัก1 คนเลิกแกล้งตายได้แล้วพูดมาหลิวปิงเหรินวางแผนอะไรเจ้าถูกจับแล้วเขาจะลงมือกับครอบครัวเจ้าหรือไม่ข้าพูดหลิวปิงเหรินจะอ้างรับทัพเข้าเมืองหยางโจวใช้ชื่อปราบโจรเข้าภูเขาเหมือนกำจัดพยานทั้งหมดกล่องลับอยู่ใต้ภูเขาจำลองสบัวในที่ว่าการกุญแจอยู่ในป้ายหยกที่หลิวปิงเหรินพกติดตัวเฉิงกงขอท่านติดต่อเหยื่อในอดีตให้รวมตัวป้องกันตนกระจายความจริงพวกเจ้าลอบเข้าชิงเหอคุ้มครองครอบครัวเจ้าเต๋อชางและประกาศการฆ่าปิดปากอันโหดเหี้ยมต้องจุดกระแสชาวบ้านช่วยขนของไปเฮยซือโคแล้วใช้กล่องลับของหลิวปิงเหรินส่งข่าวถึงฝ่าบาทรายงานฮูหยินเจ้าอยู่ที่ใดตามคำสั่งท่านผู้ว่าการเชิญไปจวนเพื่อสอบถามหลิวปิงเหรินเริ่มฆ่าปิดปากอย่างบ้าคลั่งแล้วระดมทหารเวลาเราเหลือน้อยเจ้าเต๋อชางสมคบโจรถูกลงโทษแล้วเอาตัวไปกลางวันแสกๆบุกรุกบ้านชาวบ้านรังแกหญิงและเด็กพวกเจ้ายังเห็นกฎหมายอยู่ไหมพวกเจ้าเป็นใครกล้าขัดขวางทางการจับคนฮูหยินเจ้าที่นี่อยู่ไม่ได้แล้วหลิวปิงเหรินจะฆ่าทั้งครอบครัวท่านปิดปากโปรดตามพวกเราไปขอบคุณผู้มีพระคุณขอเพียงไว้ชีวิตบิดาข้าสักทางพี่น้องชาวบ้านขุนนางชั่วโกงเงินช่วยชีวิตของเรายังขุดพังเขื่อนทำให้ญาติเราจมน้ำตายตอนนี้ยังจะฆ่าปิดปากเราต้องทวงความยุติธรรมนายท่านขอรับเรื่องเร่งด่วนคือระงับจลาจลขอรับนายเก่าท่านต้องได้รับจดหมายให้ได้นะพวกเจ้ารู้ไหมตอนเขาไม่มีเวลาสนใจเหตุไม่คาดคิดสิ่งที่เขากลัวที่สุดคือทรัพย์สินชุดนั้นที่ใช้ปิดปากหวังเฟยหลักฐานกองเป็นภูเขาความผิดของหลิวปิงเหรินยากจะปฏิเสธพี่น้องทั้งหลายนี่คือหลักฐานเหล็กที่หลิวปิงเหรินฝ่าฝืนกฎหมายลักลอบขุดเหมือง
รทำชุยเหิงเซินเจเหวียข้าจะให้พวกเจ้าตายขุนนางต้องโทษหลิวปิงเหรินให้จับกุมและส่งตัวเข้าเมืองหลวงวันนี้หน้าตาสู้ผอมกำลังก็เสียไปมากไม่เป็นไรได้เห็นเจ้าก็ดีแล้วบังอาจภายใน3 วันต้องรวมกับช่างเขื่อนท้องถิ่นสำรวจรอยแตกทั้งหมดจากชิงเจียงเอี้ยนถึงหยางโจวทำแผนที่และขึ้นบัญชีห้ามผิดพลาดบัญชีเสบียงและรายงานต้องให้ชาวบ้านลงชื่อทำเป็น2 ชุดเก็บไว้1 ส่ง 1นำจุดที่ทำเครื่องหมายเหล่านี้รายงานแม่ทัพเซี่ยขอให้ส่งทหารช่วยปิดล้อมตรวจค้นซ่อมเขื่อนเจียงไหวไม่ใช่แค่เรื่องของราชสำนักแต่เป็นเรื่องของทุกคนข้าน้อยขอเชิญผู้ทรงคุณในท้องถิ่นร่วมตรวจงานเขื่อนคณะกำกับดูแลเงินและวัสดุต้องใช้ให้คุ้มค่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดประกาศต่อคณะกำกับและชาวบ้านให้ทุกคนตรวจสอบได้